ที่มาที่ไปของประเพณีผิดอันเกิดจากคำแต่งใหม่ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปมีปรากฏในเรื่องวัดตังคุลีราชชาดกกล่าวถึงการสร้างพระพุทธรูปไม้แก่นจันแดงของพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกขุเสด็จจาริกไปเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ที่มาเข้าข่ายคือพระญาณของพระองค์พระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จไปสู่พระเชตวันไม่เห็นพระศาสดาและภิกขุสงฆ์จึงเกิดความสลดพระทัยว่าถ้าว่าพระผู้มีพระภาคไม่ประทับอยู่เราจะได้อะไรเป็นตัวแทนของพระองค์เอาไว้กราบไหว้เมื่อกลับมาจึงดำริว่าจะสร้างพระพุทธปฏิมาเมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จกลับมาแล้วจึงเข้าไปกราบทูลขออนุญาตพระผู้มีพระภาคก็ทรงอนุญาตเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็มาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จไปชมพระพุทธปฏิมาแล้วทูลถามว่าผู้ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะได้ผลอานิสงส์อย่างไรพระศาสดาจึงตรัสบอกอานิสงส์โดยประการต่างๆว่าผู้ที่ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะเป็นบุรุษก็ตามสตรีก็ตามสร้างด้วยดินเหนียวหรือศิลาก็ตามสร้างด้วยโลหะและทองแดงก็ตามสร้างด้วยไม้และสังกะสีดีบุกก็ตามสร้างด้วยรัตนะและเงินทองก็ตามผู้นั้นจักได้อานิสงส์ผลที่จะนับประมาณเมื่อพระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่ในโลกตราบใดโลกก็ชื่อว่าไม่ว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้าตราบนั้นพระพุทธปฏิมานี้ได้ชื่อว่ายังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นถาวรผู้ที่ได้สร้างก็จะมีแต่ความสุขเป็นเบื้องหน้าแม้ปรารถนาผลอันใดก็จะสำเร็จสมปรารถนาแม้แต่พระองค์เองครั้งเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้ทำพระหัตถ์ของพระพุทธปฏิมาที่หักให้บริบูรณ์ด้วยดินเหนียวอานิสงส์อันนั้นทำให้ได้เกิดในเทวโลกเมื่อจุติจากเทวโลกแล้วมาเกิดในเมืองมนุษย์มีพระองคุลีเป็นอาวุธชี้ไปทางฆ่าศึกศัตรูฆ่าศึกศัตรูก็ล้มเสส่วนไปไม่สามารถจะสู้รบได้เมื่อตรัสดังนี้แล้วก็ทรงนำเอาอดีตนิทานมาแสดงในเรื่องวัดตังคุลีราชกุมารผู้มีนิ้วพระหัตถ์อันวิเศษสามารถเอาชนะข้าศึกได้ด้วยการใช้นิ้วพระหัตถ์ชี้ใส่ข้าศึกวัดตังคุลีราชชาดกเป็นชาดกเรื่องที่20จาก50เรื่องของหนังสือปัญญาสชาดกแต่สมัยที่แต่งประวัติผู้แต่งและสถานที่แต่งยังคงไม่ชัดเจนหลักฐานบางส่วนที่เคยยอมรับกันก็เริ่มไม่เป็นที่แน่ชัดเพราะมีหลักฐานที่ค้นคว้าใหม่ได้บางส่วนมาขัดแย้งทัศนะที่ยอมรับกันตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงนิพนธ์ไว้ในพระนิพนธ์คำนำของปัญญาสชาดกในการจัดพิมพ์ครั้งแรกว่าหนังสือปัญญาสชาดกนี้คือประชุมนิทานเก่าแก่ที่เล่ากันในเมืองไทยแต่โบราณ50เรื่องพระสงฆ์ชาวเชียงใหม่รวบรวมแต่งเป็นชาดกไว้ในภาษามคธเมื่อพระพุทธศักราชประมาณราวในระหว่าง 2,000 จนถึง 2,200 ปีอันเป็นสมัยเมื่อพระสงฆ์ชาวประเทศนี้พากันไปเล่าเรียนมาแต่ลังกาทวีปเมื่อการรู้ภาษามคธแตกฉานเอาแบบอย่างของภิกขุสงฆ์ในลังกาทวีปมาแต่งเป็นหนังสือภาษามคธขึ้นในบ้านเมืองของตนแต่งเป็นอย่างอัฏฐาธรรมาธิบายนอกจากนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงหนังสือเล่มนี้ไว้ว่าหนังสือปัญญาสชาดกนี้ต้นฉบับเดิมเป็นคัมภีร์ลานจำนวนรวม50ผูกด้วยกันเดี๋ยวนี้เห็นจะมีอยู่แต่ในประเทศสยามกับที่หัวเมืองหลวงพระบางและที่กรุงกัมพูชาที่อื่นหามีไม่มีเรื่องราวปรากฏว่า
เคยได้ฉบับไปถึงเมืองพม่าครั้งหนึ่งพม่าเรียกว่าเชียงใหม่ปันนาถแต่พระเจ้าแผ่นดินพม่าองค์ใดองค์หนึ่งดำรัสว่าเป็นหนังสือแต่งปลอมพระพุทธวจนะสั่งให้เผาเสียในเมืองพม่าจึงมิได้มีหนังสือปัญญาสชาดกเหลืออยู่นิทานในปัญญาสชาดกเป็นนิทานที่ไทยเรารู้จักกันอยู่ซึมซาบหลายเรื่องเช่นเรื่องสมุทรโคตเรื่องพระสุทนนางมโนราเรื่องสังทองเรื่องพระรถเสนและเรื่องคาวีเป็นต้นหมายเหตุผู้รวบรวมเรื่องอานิสงส์ในการสร้างพระพุทธรูปที่ถูกแต่งขึ้นใหม่เป็นเหตุให้ขัดแย้งต่อภาษิตและบัญญัติพระศาสดาที่ตรัสไว้ก่อนปรินิพพานว่าพระองค์ให้ใช้ธรรมและวินัยที่แสดงไว้ดีแล้วเป็นศาสดาแทนต่อไปและยังตรัสให้พึ่งตนเองและพึ่งธรรมะไม่ได้ให้ไปพึ่งอย่างอื่นนอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาษิตไว้และได้บัญญัติไว้ย่อมทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชนคนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากและชื่อว่าทำสัตธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไปความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฟังเทศมหาชาติพระสัมมาสัมพุทธะนามว่าเมตเตยะโดยพุทธวจนะจากพุทธวจนะในพระไตรปิฎกได้แสดงถึงการเสด็จอุบัติแห่งพระสัมมาสัมพุทธะนามว่าเมตเตยะไว้ว่าภิกขุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายมีอายุ 80,000 ปีพระผู้มีพระภาคนามว่าเมตเตยะจักบังเกิดขึ้นในโลกเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองสมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะดำเนินไปดีรู้แจ้งโลกเป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีใครยิ่งไปกว่าเป็นผู้เบิกบานจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์เช่นเดียวกับเราในบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้นจักทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ด้วยเช่นเดียวกับเราในบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้นจักแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายจักประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเช่นเดียวกับเราในบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมตเตยะนั้นจักบริหารภิกขุสงฆ์จำนวนพันเป็นอเนกเหมือนตถาคตบริหารภิกขุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้นพุทธวจนะในพระไตรปิฎกกล่าวถึงพระสัมมาสัมพุทธะนามว่าเมตเตยะไว้เพียงเท่านี้พระสัมมาสัมพุทธะนามว่าเมตเตยะโดยคำแต่งใหม่พระมาลัยคำหลวงเป็นวรรณคดีพุทธศาสนาที่ไม่มีในพระไตรปิฎกศาสนาพระศรีอานมีอยู่ในคัมภีร์เรียกว่ามาลัยสูตรซึ่งเนื้อเรื่องกล่าวถึงพระเถระองค์ชื่อมาลัยว่าเกิดในเกาะลังกาสำเร็จพระอรหัตผลมีฤทธิ์เชี่ยวชาญสามารถลงไปในเหมืองนรกดับไฟนรกทุบหม้อทองแดงช่วยสัตว์นรกให้พ้นจากทรมานสามารถเหาะขึ้นไปเมืองสวรรค์เอาดอกบัวบูชาพระจุฬามณีเจดีย์ได้สนทนากับพระศรีอานและพระมาลัยก็บอกว่าชาวเมืองมนุษย์ร่ำร้องอยากเกิดในศาสนาพระศรีอานกันทั่วไปพระศรีอานจึงสั่งให้พระมาลัยมาบอกชาวโลกมนุษย์เป็นใจความสำคัญว่าให้หมั่นทำบุญให้หมั่นรักษาศีลผู้ใดฟังเทศมหาชาติเรื่องพระเวสสันดรซึ่งมีคาถาอยู่พันคาถาให้จบในวันเดียวและในการเทศนั้นต้องถวายดอกบัวต่างๆอย่างละพันดอกแล้วก็จะได้พบศาสนาพระศรีอานดังความในพระมาลัยคำหลวงที่ว่าพ
พระเมตไตรฟังสารเธอเบิกบานหฤทัยโสมนัสใสศรัทธาพิรมยาปราโมทย์ด้วยมนุษย์โสดสร้างกุศลท้าวทะกล่าวกลสารสั่งพระมายังมนุษย์สาเมื่อเธอจะคลานิวัตยังชมพูทีปัดคืนคงขอพระองค์จงนำสารข้าบรรหารกล่าวแถลงเธอจงแจ้งแก่เวไนยแม้นผู้ใดจะใคร่พบจงเคารพตามโอวาทให้ทำมหาชาติเนืองนันเครื่องสิ่งละพันจงบูชาให้จบในทิวาวันนั้นตั้งประทีปพันบูชาดอกปทุมาท่วนพันบัวเผื่อนผันอินทนิลาดอกมณฑาโดยจงเทียนแลธงฉัตราเครื่องบูชาทั้งนี้จงท่วนถี่สิ่งละพันพลทลิตนั้นตามสมโดยนิยมจะบูชาพระคาถาท่วนพันให้สดับธรรมเคารพจนจวดจบอุทาหรณ์พระเวสสันดรนฤบาลปัจฉิมการสมโภสมภารโสดอันอุดมเป็นที่สุดสมในชาตินั้นบูชาพระธรรมจงครบจึงจะได้ประสบองค์ค่าเมื่อจะลงมาอุบัติจะได้ดำรัสโพธิญาณอันโอฬารอลังกาอันฝูงมนุษย์สาเหล่านั้นเขาจึงจะทันศาสนาเฉพาะภักตราวิมลพันธ์ก็จะได้ถึงอรหันต์ธรรมวิเศษโดยประเภทกุศลาอันเขาสั่งสมมานั้นแลในหนังสือแกะรอยพระมาลัยได้กล่าวถึงที่มาของเรื่องพระมาลัยมีใจความสำคัญดังนี้คัมภีร์พระมาลัยมีหลายสำนวนเรื่องพระมาลัยเกิดขึ้นที่ลังกาพม่ารับต่อมาจากลังกาแต่งคัมภีร์มาเลยสูตรจากมาเลยสูตรสู่มาเลยะเทวัตเถระวัตถุในล้านนาแล้วแพร่มาอยุธยาเกิดคัมภีร์มาลายวัตถุทีปณีดีกาซึ่งแต่งขึ้นใหม่ในกรุงศรีอยุธยานอกจากนี้ยังได้มีการแต่งเรื่องเกี่ยวกับพระมาลัยออกมามากมายหลายรูปแบบเป็นต้นว่าพระมาลัยคำหลวงวรรณกรรมราชสำนักพระมาลัยกลอนสวดพระมาลัยฉบับชาวบ้านพูดถึงเรื่องนรกและสวรรค์นิทานพระมาลัยคู่มือนักเทศสอนเรื่องนรกสวรรค์พระมาลัยสูตรสำนวนเทศนาใช้เทศนาในการกุศลอุทิศแก่ผู้ตายนอกจากนี้ในหนังสือเล่มดังกล่าวได้กล่าวถึงเนื้อหาในพระมาลัยคำหลวงที่ส่งผลต่อวิถีชีวิตและประเพณีชาวบ้านด้วยเช่นสอนให้กลัวนรกมุ่งไปสวรรค์การกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับฟังเทศมหาชาติจะได้พบพระศรีอานงานแต่งงานศพมีสวดพระมาลัยความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการกรวดน้ำอุทิศบุญการทำบุญควรกรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับมีผลสืบเนื่องมาจากที่พระมาลัยไปโปรดสัตว์นรกเพื่อให้สัตว์นรกทั้งหลายนั้นได้มีความสุขและสัตว์นรกได้ฝากความมาถึงญาติให้ทำบุญอุทิศไปให้ดังความในพระมาลัยคำหลวงที่ว่าสัพพสัตว์นิริยาดับทุกขาเกษมสารวันธนาการกราบเกล้าพระเจ้ามาแต่ใดจึงมาให้สุขแก่ข้าพระเถราพจนาถเรามาแต่ชาติมนุษย์สาฝูงนรกาฟังข่าวอันทะกล่าวเปรมปรีจึงทูลคดีพระเป็นเจ้าจงโปรดเกล้าสัตตาบอกฐานาที่อยู่ขอพระผู้เป็นเจ้าจงบอกเล่าแก่ญาติแห่งข้าบาทอันมีในบุรีชื่อนั้นในบ้านอันชื่อนี้ชนบทมีชื่อไกลบอกนามในปิตุเรศอยู่ประเทศที่นั้นนามพงพันธ์นานาบุตรธิดาสามีมาตุภัคินีพี่ชายให้ทั้งหลายเร่งทำกุศลกรรมส่งมาให้บูชาพระพุทธทำเมตอุดมเลิศสงฆ์ประเสริฐศีลาจารย์
แล้วให้ทานยาจกทักษิโนทกส่งมาแต่ฝูงข้าทุกตนจึงจะพ้นจากทุกขา จากข้อความข้างต้นทำให้คนไทยเชื่อว่าการทำบุญกรวดน้ำหรือในภาษาโบราณเรียกว่าหลั่งน้ำทักษิโนทกจะทำให้ผู้ตายได้รับผลบุญและพ้นจากความทุกข์ใจดังนั้นจึงถือเป็นการปฏิบัติกันว่าเมื่อทำบุญต้องกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับให้กับเจ้ากรรมนายเวรหมายเหตุผู้รวบรวมเรื่องพระมาลัยที่แต่งขึ้นเป็นเหตุให้เกิดมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมของสัตว์เป็นเพราะผู้อื่นบันดาลซึ่งคติที่ไปของผู้มีมิจฉาทิฏฐิย่อมไม่พ้นจากนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานแต่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นและสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดจากผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้และได้บัญญัติไว้นั้นย่อมทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชนคนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากและชื่อว่าทำสัตธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไปความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำน้ำมนต์เรื่องการทำน้ำมนต์มีปรากฏในคัมภีร์อรรถกถาที่แต่งอธิบายรัตนสูตรมีข้อความว่ามีคำถามว่าก็พระสูตรนี้ใครกล่าวไว้อย่างนี้กล่าวไว้เมื่อใดที่ไหนและเพราะเหตุไรการวิสัชนาปัญหาพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายได้พรรณนาไว้โดยพิสดารจำเดิมแต่เรื่องเมืองเวสาลีในวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังเสด็จไม่ถึงเมืองเวสาลีนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เรียนรัตนสูตรนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เพื่อกำจัดอุปัทวะเหล่านั้นที่ประตูพระนครเวสาลีสวดอยู่เพื่อป้องกันใช้บาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าตักน้ำเที่ยวประพรมอยู่ทั่วพระนครก็เมื่อพระเถระกล่าวคำว่ายังกินจิเท่านั้นพวกอมนุษย์ทั้งหลายที่อาศัยกองหยากเยื่อและประเทศแห่งฝาเรือนเป็นต้นซึ่งยังไม่หนีไปในการก่อนก็พากันหนีไปทางประตูทั้ง4ประตูไม่มีที่ว่างหมายเหตุผู้รวบรวมจากในคัมภีร์อรรถกถาที่แต่งขึ้นเป็นเหตุให้ขัดแย้งต่อภาษิตและบัญญัติของพระศาสดาที่ทรงระบุว่าการทำน้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชาโดยกล่าวถึงพระองค์เองและสั่งห้ามภิกขุไว้ถึง13พระสูตรคือพระองค์ตรัสว่าตถาคตเว้นขาดจากการทำเดรัจฉานวิชาและพระสูตรที่ตรัสให้ภิกขุเว้นขาดจากเดรัจฉานวิชารวมถึงที่ตรัสว่าผู้ที่เป็นอริยบุคคลจะเจตนางดเว้นจากเดรัจฉานวิชานอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้และได้บัญญัติไว้นั้นย่อมทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชนคนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากและชื่อว่าทำสัตธรรมของพระองค์อันตรธานไปความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์ในคัมภีร์อรรถกถามีกล่าวว่าอานุภาพพระปริตคุ้มครองผู้สวดได้เช่นเรื่องที่กล่าวว่าพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยูงทองพระองค์ได้หมั่นสาธยายโมระปริตที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นประจำทำให้แคล้วคลาดจากบ่วงที่นายพรานดักไว้
นอกจากนี้ในคัมภีร์อรรถกถาอีกคัมภีร์ได้แต่งไว้ว่าในสมัยพุทธกาลมีภิกขุ500 รูปไปเจริญภาวนาในป่าได้ถูกเทวดารบกวนจนกระทั่งปฏิบัติธรรมไม่ได้ต้องเดินทางกลับเมืองสาวัตถีพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเมตตาสูตรซึ่งกล่าวถึงการเจริญเมตตาครั้งภิกขุเหล่านั้นหมั่นเจริญเมตตาภาวนาเทวดาจึงมีไมตรีจิตตอบด้วยและช่วยพิทักษ์คุ้มครองให้ภิกขุหมู่นั้นปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวกในคัมภีร์อรรถกถาเล่มอื่นมีกล่าวว่าอานุภาพพระปริตรสามารถคุ้มครองผู้ฟังได้โดยแต่งไว้ว่าในสมัยพุทธกาลเมื่อเมืองเวสาลีประสบภัย3 อย่างคือความอดอยากแร้นแค้นการเบียดเบียนจากอมนุษย์และการแพร่ของโรคระบาดพระพุทธเจ้าได้รับนิมนต์เสด็จไปโปรดพระองค์รับสั่งให้พระอานนท์สวดรัตนปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัยภัยดังกล่าวในเมืองนั้นจึงได้สงบลงนอกจากนี้ในอรรถกถาอีกคัมภีร์หนึ่งแต่งไว้ว่าในสมัยพุทธกาลมีเด็กคนหนึ่งจะถูกยักษ์จับกินภายใน7 วันพระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกขุสวดพระปริตรตลอด7 คืนและพระองค์ได้เสด็จไปสวดด้วยพระองค์เองในคืนที่8เด็กนั้นก็สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติของอมนุษย์นั้นได้หมายเหตุผู้รวบรวมบทสวดมนต์ที่แต่งขึ้นใหม่เป็นเหตุให้ขัดแย้งต่อภาษิตและบัญญัติของพระศาสดาที่ห้ามภิกขุบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติและพระองค์ก็ไม่ให้สนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่เพราะเมื่อมีการบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนสิ่งที่พระองค์บัญญัติและการไปสนใจศึกษาคำแต่งใหม่จะเป็นเหตุให้คำสอนของตถาคตสูญสิ้นไปนอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาษิตไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาษิตไว้และได้บัญญัติไว้นั้นย่อมทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชนคนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากและชื่อว่าทำสัตย์ธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไปคัมภีร์อรรถกถาที่อธิบายวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎกที่ใช้กันในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นคัมภีร์ที่รจนาโดยพระพุทธโฆษะและในบางส่วนซึ่งมีเป็นส่วนน้อยก็ปรากฏว่ามีภิกขุรูปอื่นร่วมรจนาด้วยโดยการนำเนื้อหาในมหาอรรถกถากุรุณทีอรรถกถาและมหาปัจจรีอรรถกถาที่เป็นภาษาสิงหนมาเรียบเรียงแต่งใหม่เป็นภาษามคธเมื่อประมาณพุทธศักราช956ซึ่งอยู่ในช่วงของการสังคายนาครั้งที่6เกิดเป็นอรรถกถารุ่นใหม่ที่ใช้กันในปัจจุบันรวมถึงหนังสือวิสุทธิมรรคด้วยส่วนอรรถกถาของขุททกปาฐะและสุตตนิบาตในขุททกนิกายชาดกในขุททกนิกายธรรมบทในขุททกนิกายที่อ้างอิงในหนังสือเล่มนี้ก็ล้วนแต่ถูกรจนาโดยพระพุทธโฆษะเช่นกันส่วนอรรถกถาของอัปปทานในขุททกนิกายยังไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้รจนา